ไม่ปลาร้าครับเลือกใส่ได้นะครับปลาร้าไหมครับแยกกันนะครับแยกกันให้ได้ครับกินกลางนะครับได้ครับนี่เป็นยำหมูกรอบไม่ปลาร้าครับร้านซื้อเครื่องอยู่ด้านข้างรับจานนะครับได้ครับขอบคุณนะครับ นี่ต่อด้วยยำเลยน้องรถ ค้าแยกน้ำครับ หมูกรอบ เราไม่ได้ทำน้ำเดี๋ยวทำน้ำทีหลังวางส่วนปลาร้าปลาร้านะ ปลาร้า ไปปูม้ากุ้งสดปลาร้าครับ ก็เหมือนกันก็อีกประเด็นเนี้ยจับไหมครับได้ครับ เก็บปานกลางนะครับ ปอกปลาร้าครับ หมูกรอบปลาร้า ปูม้ากุ้งสดแล้วล่ะครับรับจานด้วยนะครับ ได้ครับได้แล้วครับ มาครับ ขอบคุณนะครับรับไปดีครับวันนี้ไม่มีครับ ปลาร้านะครับได้ครับ ผมบอกนะ กลางนะครับ น้องนัดอาทิตย์หน้าต้องมาแล้วนะไข่ปลาไข่ปูอ่ะสิ้นเดือนแล้ว ไข่ปลาไม่มาครับแต่ว่ามาแต่ไข่
ไข่ปูไข่แมงดา ใช่ ไข่แดง ไข่แดง เซลมอน ดา เซลมอนต้องมาแล้วนะครับ ใช่ครับ นี่เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันคลิปหน้าเจอกัน อาทิตย์หน้านะครับ ในหมูกรอบอีกชุดหนึงครับ หมูกรอบอีก1 ชุด อันนี้เอาปกตินะรสชาติ กรอบปลาร้าครับยำไหมครับ ยำไหมครับปลาร้าครับเด็ดจานครับ พิกัดร้านน้องก็ขายที่หาดลูกตาลสัตหีบหน้าการไฟฟ้าเลยนะครับ ถ้าใครจะมาอุดหนุนก็มาได้นะครับ ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ อาทิตย์หน้า อาทิตย์หน้า ยำไหมครับ อาทิตย์หน้ามาแน่เซลมอน เจอกันเร็วๆนี้เซลมอนไข่ปลาไข่แมงดา ไข่ปู ไข่ปลาเดี๋ยวขอไปหาก่อน นี่หมูกรอบก็จะแยกน้ำให้แบบนี้เลย ยำใส่ได้ครับ ใส่ปลาร้าไหมครับไม่ใส่ค่ะ นี่ ไข่แค่แมงคุณปลาร้าครับ หอยแครงแมงกะพรุนปลาร้า ของลูกค้าคิวที่สี่ครับ อ๋อแยกได้ครับ240ครับ ขอบคุณนะครับ อันนี้หอยแครงแมงกะพรุน ขอบคุณครับ ยำอะไรดีครับ เลือกใส่ได้นะครับ กรอบก็เลยนะครับ ใช้แยกน้ำได้นะครับต่อไปหมูยอปลาร้าหน้านี้เลยครับลูกค้าเริ่มต้น80 บาทครับ อันนี้เป็นย ยำหมูยอปลาร้าครับ ำหมูยอปลาร้า ครับได้ครับลูกค้าเลือก ระบุได้เลยนะครับ จะคิดราคาให้กิน นี่อันนี้ที่ลูกค้ามายืนหน้าร้านคือมารอยำกันนะครับ นะ กุ้งเป็นกุ้งสดนะครับ ขอบคุณนะครับ ต
อนนี้คนรอเต็มหน้าร้านแล้ว ลูกค้าใส่ปลาร้าด้วยนะครับได้วุ้นเส้นนี่ครับจะเป็นยำเหลาข้าวโพดครับข้าวโพดใส่ให้ทุกยำด้วย สั่งหรือยังครับ เส้นจะไม่มีครับบวกหมูยอเข้าไปอีกนะครับ180แล้วก็หมูยอด้วย180ครับเอาตัวเมียไม่มีครับ วันนี้มีแต่ตัวผู้ 180ครับปกติตัวเมียถ้ามีก็จะคัดเป็นไข่มาอย่างเงี้ย สดไข่แดงปลาร้าครับ กุ้งสดไข่แดงปลาร้า ใช่ครับ โอ้ยดูคนหน้าร้าน ตอนนี้คนเยอะแล้ว ยำหมูยอครับ80 บาทครับรอลูกค้ารับจานนะครับ โอ้ดูกุ้งตัวใหญ่มากทุกคน นี่ ขอบคุณนะครับ โอ้นี่กุ้งตัวใหญ่น้องรถ วันไหนนะใหญ่กว่านี้อีกเนาะ วันที่มีมาว่า วันที่ไม่ใช่มันมีอีกตัวชุดหนึ่งนะ ใหญ่กว่านี้ก็อีกเหรอ ใช่ครับน่าจะวันเสาร์ ใช่ไหม ใช่ครับ มันจะตัวเข้มๆเลย อืม ลูกค้าเลยถามว่ากุ้งลายเสือหรือเปล่า เหมือนมากเลยครับพี่หนอ ใช่ไหม แต่มันสีมันเข้มแบบ ออกด ดำเลยครั รอ แต่ตัวใหญ่มาก นี่โอ้โหกุ้งตัวใหญ่มากทุกคน นี่ขนาดแกะหัวแกะเปลือกออกแล้วนะ เป็นตัวขนาดนี้เลย น่ากินมาก ำลูกค้าอีก3คิวนะครับ ที่ต่อไป ต่อไปต้มทะเลบวกหมูกรอบปลาร้าครับลูกค้าทะเลบวกกรอบครับ ต้มทะเลบวกหมูกรอบครับ อันนี้อะไรนะ ทะเล ต้มทะเลบวกหมูกรอบ บ่งหมูกรอบแบบนี้เท่าไหร่นะ 300พอดีครับ 300 บาท กุ้งสดไข่แดงครับรับจานนะครับ นี่อยู่นี่ก็จะมีทะเลเดี๋ยวพี่หนุ่มซูมให้ดูเล่นๆทะเลนะ นี่แบบนี้เลยนี่ ก็มีภูเขามีทะเลนี่ไหมถ้าใครจะมาเที่ยวมาได้เลยนะครับนี่มาถ่ายรูปนะครับนี่ถ้าไม่เอาหมูยอไม่จะเป็นได้ใส่ได้ครับเปลี่ยนได้ครับ ได้ครับได้ครับได้ครับ นี่รวมทะเลบวกหมูกรอบ ก็ต้องเอาผ้าคลุมไว้ก่อนได้ตกช่วงบ่ายครับตอนบ่ายก็ไม่ตก ไม่ตก วันนี้ฝนไม่ตก แต่เมื่อวานตกไปแล้วยอหมูกรอบครับให้ปลาร้า ยับเลยครับแรงน้ ของลูกค้ายำอะไรนะ เนี่ยกำลังทำ รับจานด้วยไหมครับลูกค้าแยกหมูกร
บอกไปไหมครับได้ครับลองแทนไป หมูกรอบหมูกรอบหมูกรอบเด้งลูกค้ายังไปเลยแยกร้านดีครับได้ครับ ได้ครับ 160 บาทครับใส่น้ำปลาร้านะครับได้ครับหมูกรอบหมูยอไม่ปลาร้าครับน้องพี่พิมพ์ก็เลยเพราะน้องของพี่นะที่ไปรายงานวันเกิดนะเลือกใส่ได้นะครับหมูยอหมูกรอบครับ 80 บาท อยากให้ที่บ้านมาเอา ได้ครับ ขอจานไปด้วยนะ ได้ครับ นายแอร์ทดลองกล้องใหม่นะ ภาพเสียงเป็นยังไง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ กุ้งสดปูม้าหอยแครงปลาร้าครับเลือกใส่ได้นะครับ ได้แล้วครับ ยำรวมนี่ใส่อะไรบ้างคะพี่ มีหมูยอกุ้งสุกในกระปุกไข่ม้าไข่แดงครับ ถ้าใส่หมูกรอบด้วยเท่าไหร่ เป็น250ครับใส่น้ำปลาร้าไหมครับได้ครับยับรวมหมูกรอบ ร้อยติดหวาน ได้ครับไม่ใส่ปลาร้าหวานนะครับ คนละเกือบครึ่งคนละเกือบครึ่งคนละเกือบครึ่งนี่เลย25 บาทไทยเลยยำนะครับ โอเคครับ คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องหนุ่มเมืองชนชาแนลด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามเดี๋ยว คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ